เกมการต่อสู้ Gladiator ในสนามขนาดใหญ่นับเป็นหนึ่งในความบันเทิงที่ชาวโรมันชื่นชอบกันเป็นอย่างมากในการรับชมเหล่านักสู้ผู้แข็งแกร่งและเก่งกาจเผชิญหน้ากับสัตว์ดุร้ายมากมายตั้งแต่เสือสิงโตช้างและหมีไปจนถึงการปราบมือกับนักสู้ Gladiator คนอื่นที่ต่างก็ต่อสู้สุดกำลังเพื่อชีวิตของตนเองอับดุลไททูบจะพาท่านผู้ชมย้อนกลับไปดูกันครับว่าเกมการต่อสู้อันน่าตื่นเต้นนี้มีจุดเริ่มต้นอย่างไรบรรดานักสู้ Gladiator เป็นใครพวกเขาต้องทำอะไรกันบ้างและสาเหตุที่ทำให้ความบันเทิงนี้ต้องยุติลงไปติดตามกันครับ 1. ต้นกำเนิดจากงานศพสู่งานเฉลิมฉลองแม้ว่าเกมการต่อสู้ Gladiator จะเป็นการแข่งขันที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นระทึกใจแต่ต้นกำเนิดของมันกลับเรียบง่ายอย่างไม่น่าเชื่อโดยเริ่มแรกการต่อสู้ถูกจัดขึ้นในงานศพของชาวโรมันผู้มั่งคั่งด้วยแนวคิดว่าการนองเลือดในพิธีศพเป็นการยกย่องและให้เกียรติผู้เสียชีวิตรวมถึงเป็นการเอาใจเทพแห่งยมโลกการต่อสู้ Gladiator ครั้งแรกที่มีการบันทึกไว้เกิดขึ้นเมื่อราว264ปีก่อนคริสตกาลเมื่อมาร์คุสจูนิอุสบรูตุสนักการเมืองชาวโรมันผู้มีบทบาทสำคัญในฐานะแกนนำในเหตุการณ์ลอบสังหารจูเลียสซีซ่าเสียชีวิตลงบุตรชายของเขาจึงจัดการแข่งขันต่อสู้ขึ้นมาเพื่อเป็นเกียรติแก่บิดาของตนโดยในงานครั้งนั้นมีการต่อสู้เพียง3คู่เท่านั้นถือว่าเป็นงานขนาดเล็กๆเมื่อเทียบกับการแข่งขันอันยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นตามมาภายหลังต่อมาจุดประสงค์ในการจัดการต่อสู้ดังกล่าวไม่ได้มีแค่การยกย่องผู้ตายแต่กลายมาเป็นการแสดงออกที่สำคัญทางวัฒนธรรมโรมันเป้าหมายจึงไม่ใช่เพื่อความบันเทิงอีกต่อไปและเริ่มมีความเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ทางการเมืองมากขึ้นโดยใช้เพื่อแสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่และอำนาจของจักรวรรดิโรมัน 2. จากฟอรัมสู่โคลอสเซียมการต่อสู้ Gladiator ครั้งแรกถูกจัดขึ้นที่ฟอรัมหรือตลาดขนาดใหญ่รูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าใจกลางเมืองหลวงอย่างกรุงโรมและภายหลังเกมการต่อสู้ได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นส่งผลให้ต้องการสถานที่ที่มีขนาดกว้างขวางใหญ่โตกว่าเดิมสามารถรองรับผู้เข้าชมที่เพิ่มมากขึ้นตามไปด้วยสถานที่ที่ใช้งานได้ตรงตามความต้องการในยุคนั้นก็คือโคลอสเซียมสนามกีฬาในสมัยโรมันโบราณที่สร้างขึ้นเป็นลักษณะวงรีเปิดใช้งานครั้งแรกในค.ศ. 80แต่ด้วยจุดประสงค์ในการสร้างสนามกีฬาแห่งนี้ขึ้นมาเพื่อความบันเทิงโดยเฉพาะจึงมีการสร้างต่อเติมคุณลักษณะต่างๆที่ช่วยเพิ่มความตื่นเต้นระทึกใจให้แก่ผู้ชมเช่นประตูกับดักและทางเดินใต้ดินเป็นต้น 3. เหล่านักสู้ Gladiator ตามเนื้อเรื่องที่ภาพยนตร์เรื่อง Gladiator นำเสนอสู่สายตาชาวโลกในปี 2000 อาจทำให้หลายคนเข้าใจว่าบรรดานักสู้ Gladiator คือเหล่าทาสหรือเฉลยสงครามที่ถูกชาวโรมันจับตัวมาและบังคับให้เข้าร่วมเกมการต่อสู้ที่เสี่ยงต่อการสูญเสียชีวิตได้ทุกเมื่อเพื่อความบันเทิงของผู้ชมรอบสนามแต่ในความเป็นจริงแล้วค่อนข้างจะตรงกันข้ามกับสิ่งที่ภาพยนตร์นำเสนอเนื่องจากนักสู้ Gladiator ทุกคนไม่ได้เป็นทาสหรือเฉลยศึกแม้ว่าหลายคนจะเป็นอดีตศัตรูที่ถูกจับตัวหรือเป็นอาชญากรที่มีความผิดติดตัวแต่บางคนก็เลือกที่จะก้าวเข้าสู่สังเวียนโดยความสมัครใจนักสู้ Gladiator ประเภทนี้เรียกขานกันว่าอักโตราติหรือเหล่าอิสระชนที่รับจ้างเป็นนักสู้ Gladiator ซึ่งตามแหล่งข้อมูลหลักฐานที่เก่าแก่ที่สุดอาชีพนี้มีอายุย้อนกลับไปถึง122ปีก่อนคริสตกาลเลยทีเดียวนักสู้อักโตราติจะแตกต่างจากนักสู้ที่มาจากทาสหรือเฉลยตรงที่พวกเขานั้นจะถูกเรียกขานด้วยนามแฝงหรือ Stage Name และเข้าร่วมการต่อสู้อันดุเดือดนี้ก็เพราะปรารถนาในชื่อเสียงโชคลาภเงินทองหรืออาจจะเพียงแค่แสวงหาความตื่นเต้นเร้าใจจากการต่อสู้ที่แลกด้วยชีวิตซึ่งไม่ว่าจะด้วยแรงจูงใจแบบใดพวกเขาก็สามารถหาสิ่งเหล่านี้ได้จากโคลอสเซียมนอกจากนี้แม้นักสู้ Gladiator จะถือว่ามีสถานะทางสังคมที่ต่ำต้อยแต่พวกเขาก็ใช้ความสามารถในการต่อสู้ไต่อันดับขึ้นไปให้มีชื่อเสียงโด่งดังได้รับคำชื่นชมจากแฟนๆทั่วกรุงโรมรวมถึงเงินทองโชคลาภต่างๆที่จะตามมาในภายหลัง 4. ความบันเทิงที่มากกว่าแค่การดวลตัวต่อตัว
ในการจัดการแข่งขัน Gladiator นอกจากการต่อสู้ระหว่างนักสู้แล้วผู้จัดการแข่งขันจะกำหนดกิจกรรมต่างๆเอาไว้เพื่อให้มั่นใจว่าผู้เข้าชมจะได้รับความบันเทิงอย่างเต็มที่โดยในช่วงเช้าของวันที่จัดการแข่งขันจะมีกิจกรรมโชว์การล่าสัตว์ที่เหล่านักสู้ Gladiator จะออกมาล่าสัตว์ป่าแสนดุร้ายเช่นสิงโตเสือและช้างต่อมาในช่วงเที่ยงวันจะสงวนไว้สำหรับการประหารชีวิตอาชญากรในที่สาธารณะด้วยวิธีการต่างๆโดยหนึ่งในวิธีที่ได้รับความนิยมจากผู้ชมชาวโรมันมากที่สุดคือการประหารชีวิตด้วยสัตว์ร้ายซึ่งการจัดกิจกรรมดังกล่าวมักได้รับแรงบันดาลใจจากตำนานอันน่าสยดสยองหรือการต่อสู้ในประวัติศาสตร์เมื่อเวลาล่วงเลยเข้าสู่ช่วงบ่ายก็ถึงเวลาของกิจกรรมหลักอย่างการต่อสู้ของ Gladiator ซึ่งการต่อสู้ดังกล่าวก็ไม่ได้ดำเนินไปจนฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเสียชีวิตลงเสมอไปเพราะในบางครั้งนักสู้ที่ได้รับบาดเจ็บอาจร้องขอความเมตตาจากองค์จักรพรรดิหรือฝูงชนที่รับชมอยู่รอบสนามหากได้รับการยกนิ้วโป้งขึ้นก็จะหมายความว่าคำอ้อนวอนของเขาได้รับการตอบรับและสามารถรอดชีวิตไปจากเกมแห่งความตายนี้ได้แต่ถ้าได้รับสัญญาณเป็นนิ้วโป้งที่คว่ำลงจะหมายความว่าเขาไม่ได้รับโอกาสให้มีชีวิตรอดออกไปจากที่นี่ท้ายที่สุดแล้วการต่อสู้ Gladiator ดังกล่าวก็เป็นเพียงความบันเทิงรูปแบบหนึ่งที่จะให้คุณค่าและความสำคัญกับนักสู้ที่มีทักษะความเก่งกาจและแข็งแกร่งกว่าอีกฝ่าย 5. จุดจบแห่งยุคสมัย Gladiator เกมการต่อสู้ Gladiator ดำเนินมาเป็นเวลายาวนานกว่า650ปีโดยในช่วงที่ได้รับความนิยมและเฟื่องฟูถึงขีดสุดอยู่ระหว่างศตวรรษที่1ก่อนคริสตกาลไปจนถึงศตวรรษที่2นับเป็นกิจกรรมหลักในปฏิทินความบันเทิงของชาวโรมันก่อนที่ในท้ายที่สุดการแข่งขัน Gladiator จะยุติลงเช่นเดียวกับงานประเพณีอื่นๆในประวัติศาสตร์ความเสื่อมถอยของการแข่งขัน Gladiator เป็นไปอย่างช้าๆและได้รับอิทธิพลจากหลากหลายปัจจัยซึ่งการถือกำเนิดของศาสนาคริสต์ก็เป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญเนื่องจากศาสนาใหม่ของโรมันประณามความกระหายเลือดและความรุนแรงในสนามประลองด้วยเหตุนี้จักรพรรดิคอนสแตนตินมหาราชผู้ซึ่งเปลี่ยนมานับถือศาสนาคริสต์จึงเริ่มยุติการแข่งขัน Gladiator ในช่วงต้นศตวรรษที่ 4 นอกจากนี้ปัญหาเรื่องการเงินก็มีส่วนทำให้การแข่งขัน Gladiator เสื่อมถอยลงเช่นกันเพราะแม้ว่าการแข่งขันจะได้รับความนิยมอย่างมากแต่ว่าค่าใช้จ่ายในการจัดงานแต่ละครั้งที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องก็ทำให้มีการจัดงานน้อยลงจนกระทั่งการแข่งขัน Gladiator ครั้งสุดท้ายที่ทราบกันเกิดขึ้นประมาณปี 404 ก่อนที่จักรพรรดิฮอนโนริอุสจะสั่งห้ามการต่อสู้ Gladiator ไปในที่สุด 6. Gladiator กับกีฬาโอลิมปิกการต่อสู้แบบ Gladiator สิ้นสุดลงมากว่า 1,600 ปีแล้วแต่ตำนานการต่อสู้เหล่านี้ยังคงหลงเหลืออยู่และสามารถพบเห็นได้ตามสื่อภาพยนตร์หรือรายการโทรทัศน์ต่างๆซึ่งนับเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความหลงไหลไม่มีวันสิ้นสุดของมนุษย์ในความกล้าหาญการต่อสู้ชีวิตและความตายแม้ว่าจะยังมีความหลงไหลในวัฒนธรรมนี้หลงเหลืออยู่บ้างแต่การแสดงไล่ล่าหรือต่อสู้กับสัตว์ป่าดุร้ายอย่างดุเดือดก็เป็นสิ่งที่ไม่อาจทำได้ในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกหรือการแข่งขันกีฬาใดๆในสมัยใหม่เพราะนอกจากจะทารุณสัตว์อย่างโหดร้ายป่าเถื่อนแล้วเกมการแข่งขันกีฬาในปัจจุบันก็ได้เปลี่ยนจุดมามุ่งเน้นที่ความสำเร็จของมนุษย์และการแข่งขันอย่างสันติมากกว่าแน่นอนว่าการแข่งขัน Gladiator ของกรุงโรมโบราณกับการแข่งขันโอลิมปิกสมัยใหม่มีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดแต่การเปรียบเทียบทั้งสองการแข่งขันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเพราะแม้ว่านักกีฬาในปัจจุบันจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อคว้าเหรียญทองมาครอบครองให้ได้ในขณะที่นักสู้ Gladiator ในสมัยโบราณต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดและเกียรติยศแต่ว่าทั้งสองก็ยังมีจุดร่วมอย่างหนึ่งที่เหมือนกันนั่นก็คือการแสวงหาความเป็นเลิศความปรารถนาที่จะสร้างความบันเทิงสร้างแรงบันดาลใจและเอาชนะสิ่งที่เป็นไปไม่ได้